ไอ้คุดปลาอีคุดค่ะครับโอ้ไม่น่าดึงแรงมากมันก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ อุ้ยไม่เล็กนะ คือตัวตะขอเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่าปลาที่ได้นี่คือใช้ได้เลย ตัวแรกมาแล้วนะคะ ปลาอีคุดที่ตกด้วยเหยื่อเพียงทรายของเรา จริงๆมันกินดีนะหนูว่ามันตอดแบบปลาตอดเยอะมากอ่ะนี่มันเด้อมาดูกันค่ะ เบ็ดโค้งเลยโอ้มาแล้วปลาทรายปิดจับสวยงามโอ้โหนี่ของแท้เลยนี่ค่ะในที่สุดภารกิจของเราเรียบร้อยการออกมาหาปลาทรายนะคะได้ปลาทรายสมใจจริงส่วนใหญ่ใส่ได้ไปแล้วหลายตัวนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกของโนแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย Amarin TV